เสนอบทบาทของบักคำหน่อยเมาแบบนี้ขี่บ่กินฮอดแล้วครับฮอดละถ้าเที่ยวสอดแจ้งเมาเลยนะครับเนาะไม่ว่าเขาเมาหรอกฮอดแล้วก็ลงดิครับเงินครับเดี๋ยวมันต้องมองใดวะประตูเอาถ้ามันติดเสามันก็เปิดมาถึงเว้ยเสานี่มันจังเกะกะเว้ยมาถึงเนี่ยมันจังไดวะโอ้ยเมาหลายจนหาทางลงรถบ่พอดิเดี๋ยวนี้ยาว่าดูถูกเข้าปานนะเขาลงได้อยู่หมอยังเงินครับค่ารถเอาจกถงมันเป็นยังไงก็ตัดส่งถงเลิกแค่จกถงว่าเถอะมันเอาติดว่าออกเอาใส่จังไดเด้อเนี่ยโอ้ยประตูส่งก็มีติเดี๋ยวนี้ประตูส่งบ่มีนะมันเอามันพาเช็ดหน้าจกบ่ถึงอีกแล้วโอ้ยเนาะโอ้ยเว้ยนี่โอ้ยมึนกิ้วเลยเท่าไหร่ราคารถอ่ะตามมิเตอร์ครับมิเตอร์50 1 2 3 4 5 6เอายังวะมิเตอร์แม่นี่คือเรียนมาซ่อจะบ่ได้นี่เอาจังไดวะมันมา50เอามึงเรียนไปซ่อซะกันนะเท่าใดทอกันไปนะจักบาทให้มันฮู้กันไปเลยฮะ00 สตางค์ไม่ต้องเสียกะตังเอาขี่ยาไปโอ้ยไม่ได้จังวะเฮ้ยบ่ให้เงินค่ารถเงินแม่ในมิเตอร์มันขึ้น00กูสิให้มึงได้ยังไงวะเฮ้ยมันอยู่ใส่นะกุญแจเงินบัดนี้เนาะว่าเอาใส่ถุงไว้ไว้ใต้โอ้ยบ่มีอยู่ใต้มองเหยียบนี่ก็บ่มีใต้พ่มก็บ่มีกระถางดอกไม้ก็บ่เห็นนี่มันไว้มองไหนเนาะเว้ยเอาไว้เขาทางลัดดีกว่าเว้ยนี่ล่ะเขาทางหน้าต่างนี่ล่ะสบายบ้านเฮาบ่มีไผว่าหยังใครบ่ได้ใส่ก่อนหน้าต่างไว้ปลาสวบตีนแม่มึงมันยังได้ป่านี่มันง่ายบ้านมันอยู่ใกล้หน้าต่างกูแทบบักหามันท่อหน่อยแม่มันยังวะเอากุญแจบ้านโอ้ยหาเกือบตายพ่อแม่ไม่ออกทั้งหน้าต่างไปเข้าประตูเข้าตามตอกออกตามประตูโบราณปลาสวบตีนกูหาว่าไงเดี๋ยวใส่หูไข่นี่มันยังพรหมวิเศษวะแน่คุณพรหมวิเศษติดตีนแล้วนะติดตีนผมแล้วได้บัดนี้ได้เอาออกไปแม่คุณพรหมง่ายเอาไปแม่โอ้ยคุณพรหมคือบ่ง่ายบ่วะหายำมือบัดสิออกก็บ่บอกเนาะหงายหลังก้นกี่ทางเลยแม่เอ้ยว่าเท่านี้ด่าเท่านี้ก็เอาที่สวบกูบอกบักเสือดาวนะอย่าได้บักเสือดาวนะนี่เป็นอย่างอีกเนี่ยแต่แน่มึงหนากูทั้ง2 ตัวมึงที่กัดคือว่าอย่าได้กูเจ้าของมึงได้มึงอย่าแน่อย่านะอย่าเฮ้ยกูเลี้ยงมึงมานะกัดกูแล้วมึงมีเรื่องเด็ดขาดเด้แม่นั่นล่ะมึงบ่กล้ากัดนั่นว่ากัดแม่กัดรถกัดเอากัดแน่มันต้องซื่อสัตย์มันบ่กัดเจ้าของเห็นว่าเตะก็บ่กัดแม่นบ่หำเตะได้ก็บ่กัดแม่นเวลาเหยียบมันจิบได้บัดแม่มันไงถ้าบักนี่เลี้ยงบ่เสี่ยงหักหลังจ้ากัดเจ้าของบ่หำกุ๊กกัดเจ้าของกุ๊กเนี่ยงูเดียวกันแน่สวบกูนี่เลี้ยงบ่เสื่องนี่อุตส่าห์เล่นน้ำยังว่าบักอันนี้ใครแน่นอนปากซื่อๆเว้ยแม่ละเติมดีกีจังหน่อยมันยังสิสบายแน่ของในบ้านกูเดี๋ยวนี้มันหักหลังกูเหมือนนี่ว่าเนี่ยแม้กระทั่งขวดเรายังแล่นนี้จากกูนี่ว่าเนี่ย
อย่าจับว่าท่านที่เก่งก็กูได้ยังไงกูซื้อมากับมือมึงต้องเสร็จกูแน่นอนนะเสร็จโอ้ยบักวิสกี้เฮ้ยแน่เข้าไปทางนั้นมันมาทางนี้เข้าไปทางนี้มันไปทางนั้นโอ้ยเนี่ยหายองมือเสือติดโตะคือว่ามันเหล่าแลนหนีมาได้แท้มันเสือติดโตะเนาะมาเหล่ามาแน่อย่ามาหยอกกูเด้อเหล่าเด้ออย่าเด้อเหล่าเด้อเอ้ยนั่นไปบลอดนั่นน่ะมันต้องรับใส่เจ้านายนะแม่นี่สมโซดาเอาไม่มีว่ะจอกยังไงใส่เอาก็บ่ถืออีกมันจังไดวะโอ้ยแมงมันจอกบ่มีดากเฮ้ยอ้อยนี่สุกถิ่มมันเป็นรถอะไรแดงใหม่มือกูมันยังไงวะจูดยามือขวาคือไม่ขีดมือซ้ายโอ้ยทิมพิษตัวบัดแท้หากินมึงไงเอาทิมนั่นนี่ก็บ่ถือกว่ากระโถนนะโอ้ยมันยาแล้วกูมือถ้อยเส้นเก่าได้สมัยเด็กหน่อยนักเรียนไม่ไผเก่งก็กูหรอกเรื่องถ้อยเส้นเนี่ยมันต้องกูถ้อยหลุมถ้อยเส้นนี่กูผู้เดียวหยอดหลุมบ่ปั๊บเนี่ยเอาไว้เที่ยวสอดแจ้งอยากนอนเลยคือบัดติดว่ะสร้างมันเถอะเว้ยผมยาหอยไว้เสือหอยไว้ยืดใส่ก็ได้ตัวไม่งองเลยว่าใส่เสือขึ้นไปนอนก็ได้ตัวขันใดแม่ยังใหญ่นี่จากกูได้จังไรวะโอ้ยดังเวอร์เลยเว้ยว่าไหวเว้ยยาบักเสือตัวนี้มึงเห็นได้เหล่ากูแลนอย่ามาขึ้นตัวมาสินี่แลนมาออกดอกเหล่านี่ฝีมือเนี่ยยังเอาต่อยบ่มึงยังเอาต่อยบอกว่าอย่ายุ่งอย่ามากัดกูมึงมาตั้งนั่นมาตั้งซ้ำอ้อยดอกกูเตะตัวนี้นึงมาตั้งมาขอร้องมาตั้งมาคุกเข่าอ่อนวอดท่อเฮ็ดกูก่อนกี่ทางเลยเนาะเก่งเนาะมึงเก่งเนาะเฮ้ยขึ้นไปนอนเล่นกับหมาเลียปากเล่นกับสากตีหัวแบบนี้ขึ้นไปนอนดีกว่าเอาคันใดยังมาหลายคันตายมันแท้มานั่นสุดแท้แน่ป้ามันมาจะใส่หลายเดี๋ยวคันใดโอ้ยเนี่ยนี่ยังไงว่ามันหักหลังไปหมดเลยของในบ้านหลังนี่ไหมเอาบ่มีน้ำเอาฝาลิ้นต่อมาจิตเจริญยาเนี่ยนอนดีกว่านี่ขึ้นแบบนี้รับรองเลยขั้นใดออกมาบ่ได้หนีกูบ่พ้นดักเนี่ยนะขึ้นสำเร็จแล้วบัดนี้ก็ไปนอนก็วันนี้เข้าห้องนอนได้เลยสบายโอ้ยนี่ยังวะใครตีปากกูวะดังโยกเลยกูขึ้นทางนี้มันลอยตีกูบ่ขึ้นทางนี้ก็ได้ยังบ่ฮู้หรอกว่ากูลอยขึ้นทางนี้บ่ไหวเว้ยไม่บ่ไหวมันยังโยนอยู่เอาได้ดีวะ
เอายังก็โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยวินเลยกูโอ้ยมันไม่เมามันยังคือลมว่ะโอ้ยโอ้ยเอาใครเนี่ยมันแพ้มาหอกูมาดิโอ้ยหากินมึงขึ้นทางไม่ได้ต่อขั้นใดหักหลังขึ้นมองไว้ได้อย่ามึงจะมาขึ้นหักหลังกูอีกนี่สบายเปิดโอ้ยตัดเย็นเงาแทบจะขั้นใดนี่ไหมท่อขนาดกูปีนกันทางอื่นนะมึงแง่มาตีกูอีกว่าขั้นใดนี่ไหมแม่ไงเฮ้ยโอ้ยมันยังวะมาตีได้ตีดีแท้ถ้าแต่โหบักลูกตุ่มนาฬิกามึงมาได้ตีกูดอกเสร็จก่อเฮ้ยเธอเข่าแบบสุภาพบุรุษมาได้เลยเนี่ยต้องเข่าแบบข้านเขามากขึ้นหมาหน่อยนี่เว้ยโอ้ยเว้ยเตียงนอนเนี่ยเตียงเสียไปใส่แบบเตียงนอนเตียงเอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงป้ากูหมุนแนวนี้เฮ้ยโอ้ยกดนี่เฮ้ยเป็นโอ้ยแน่นี่กดปุ่มใดว่าเตียงจังมาวะเนี่ยกดใส่ไปขวากดขวาไปใส่มันว่าบุญหาที่แตกอย่างนั้นเนี่ยเศร้าแม่เตียงโอ้ยเว้ยมันเป็นยังไงวะบ้านแสนกลเนี่ยเว้ยว่าสิเห็นเตียงนอนลงมาแม่คนสินอนน่ะแม่มึงเอ้ยตอนเอิ้นก็บ่ลงไปหัวไข่เลยกูเอาไว้เอาหมวกเฮ้ยหมวกโอ้ยเตียงลุกไม่ไหวหมวกเอาเตียงกินหมวกถือเตียงทับโอ้ยนี่ยังวะมุนลุยปุ้ยโอ้ยหากินมึงเอ้ยเนี่ยยากองนี่ก็ได้ต่อกับบติดจ้าเขียโอ้ยแม่ยังไผยกง่ายเอาแน่โอ้ยบ่ได้บอกกับมึงขึ้นไปมึงก็ขึ้นไปเนาะบักฮาแน่พอท่านได้บอกให้ลงก็ลงโอ้ยวินโอ้ยมันเป็นยังไงเนาะเตียงนี่ยาเด้อบางยาหยอกกูเด้อเล่นกับไผบ่เล่นเด้อแน่อันนั้นแม่มึงก็เจ๊ปากกูโอ้ยอย่าหำอย่าเล่นกับบักหำหน่อยอย่าเอาเด้งเลยเอาบ่แม่นขี่มาได้กูขึ้นนอนเตียงได้อย่าเนี่ยเอ้ยดูหรอบัดนี้มึงดูหรอโอ้ยนี่เอ๋พ่อหนีบกัดกูอีกโอ้ยว้าเตียงนี่มึงเด้อเตียงเด้อเนี่ยอย่ามึงอย่าหลอยหนีกูอย่ากูว่าเผลอคือเก่าเราวันนี้อย่าหยิบมาได้วะอย่าแนวไหนวะนั่งทับไปก็ได้มึงบ่มีโอกาสหนีไปดอกอย่ากันนั่นเลยเฮ้ยลุดเอาโอ้ยมึงว่ามึงอะไร
แม่มึงไงฮะหลุดนอนเลยฮะก็ได้ฮะมึงว่าให้นอนทึ่งๆนอนไต่ก็บ่ได้เข่าบ่ได้บ่เป็นหยังเอาสบายโกฮะนอนใสก็คือเตียงนอนมองใดก็เตียงคือเก่านอนสบายเฮ้ยแน่มึงเสกกูว่าเตียงผีสิงบ่อย่าได้บักหามึงไงกูนอนนี่ก็ได้บ่จำเป็นดอกเตียงเติงเอ้ยบ่เห็นแค่เลยฮะนอนนี่ก็สบายโอ้ยแม่มึงไอ้อันกูสินอนก็บ่ให้กูนอนดิ้นหนีบัดกูบ่นอนเสือกลงมาให้นอนนี่บ่ฮะโอ้ยเอาขาดเลยโอ้ยเฮ้ยเตียงให้บักเตียงยุงแล้วบัดนี้มองนอนก็บ่มีเฮ้ยเตียงพังโอ้ยลวกน้ำลวกน้ำลวกบ่แม่นไก่เด้อกูบ่แม่นไก่เด้อมึงมาลวกกูหาที่แตกเนี่ยบ่แม่นไก่เด้อแม่ไงโอ้ยสิกินน้ำน้อยเดียวนึงจะได้เจ้าแม่นมันเนาะโอ้ยนอนมันไหนก็ได้ตัวเหม็นงอเลยนอนใส่ก็ได้แต่ลูกผู้ชายว่าจะบ่มีป่วยหมดแดง